ถ้าหากเจ้าไม่รังเกียจให้ข้า2 คนช่วยดูแลเจ้าคลายเครียดให้เจ้าในคืนนี้ดีไหมล่ะจ๊ะ ใช่แล้วแม่นางพวกข้า2 คนแข็งแรงบึกบึนจะปฏิบัติเจ้าอย่างดีเลยล่ะ ปล่อยข้านะไอ้พวกสารเลวปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าทีช่วยข้าด้วย เราต้องซ่อนศพมันอย่าให้ใครหาเจอเด็ดขาดยามเย็นวันหนึ่งท่ามกลางเส้นทางป่าเขาหวาไฉและเงี่ยเย่2 พ่อค้าวัยกลางคนกำลังแบกสัมภาระเดินทางข้ามเขาเพื่อนำสินค้าไปขายยังต่างหมู่บ้านทว่าแสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าความมืดเริ่มโรยตัวลงมาปกคลุมทั่วบริเวณทั้ง2ยังคงอยู่กลางป่าไร้วี่แววของหมู่บ้าน หวาไฉตะวันจะตกดินอยู่แล้วยังไม่ถึงหมู่บ้านสักทีวะคืนนี้เรา2 คนจะไปหลับนอนกันที่ใดเล่า เฮ้ยข้าก็ชักจะกังวลแล้วสิคืนเดินมืดๆกลางป่าแบบนี้มีหวังโดนสัตว์ร้ายฆ่าไปกินนะ หวาไฉกวาดตาไปรอบๆพลันสายตาก็ไปสะดุดเข้ากับแสงไฟสลัวๆจากกระท่อมหลังหนึ่งที่อยู่กลางไร่ไม่ไกลนัก เฮ้ยเงี้ยเย่เจ้าดูตรงนั้นสิมีกระท่อมอยู่ตรงนั้นหลังหนึ่งด้วยละมีแสงไฟอยู่ด้วย จะต้องมีคนอยู่ตรงนั้นแน่ๆเลย จริงด้วย งั้นเรารีบไปกันเถอะ ไปลองขอเข้าอาศัยที่พักดู เพื่อจะมีคนอยู่และยอมให้เราหลับนอนสักคืน ทั้ง2รีบเดินตรงไปยังกระท่อมหลังนั้นทันที เมื่อไปถึงหวาไฉก็จัดการเคาะประตูหน้ากระท่อม มีใครอยู่หรือเปล่าครับข้าขอรบกวนหน่อยเถอะ เฮ้ย ใครกันมาเคาะประตู โอ้ยนั่นใครกัน มืดค่ำป่านนี้ มีอะไรหรือ รอเดี๋ยวนะ ปรากฏร่างของหญิงวัยกลางคนที่ยังคงความสาวและหน้าตาสะสวยเกินชาวบ้านมาเปิดประตูให้ ทั้ง2 คนถึงกับมองตาค้างไปชั่วครู่ เออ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 แม่นางคือพวกข้า2 คนเป็นพ่อค้าเร่เดินทางมาขายของน่ะแต่ตอนนี้มันมืดค่ำเสียก่อน เห็นว่าเรือนหลังนี้ยังมีคนอยู่ ก็เลยจะมาขอพักสักคืนน่ะว่าแต่เจ้าอยู่คนเดียวหรืออยู่กับผู้ใดหรือเปล่าล่ะ เออข้ามาเฝ้าสัตว์เลี้ยงที่ไร่ ข้าอยู่เพียงคนเดียวจ้ะ แต่ว่าอืมข้าเป็นผู้หญิงอยู่เพียงลำพัง หากจะให้ชายแปลกหน้า2 คนเข้ามาร่วมพัก มันคงจะดูไม่งามและไม่ดีละมั้ง ข้าว่าพวกท่านไปหาที่อื่นเถิด โอ้แม่นางมืดค่ำป่านนี้จะให้พวกข้าไปหาที่พักที่ใดอีก พวกข้าเป็นพ่อค้าสุจริตจริงๆ ไม่ได้คิดร้ายอันใดหรอกนะ ขอแค่ที่พักหน่อยเถอะ รุ่งเช้า พวกข้าจะรีบออกเดินทางต่อแล้ว อ๋อใช่ใช่ใช่แม่นางเอาอย่างนี้นะหากเจ้าขาดเหลือสิ่งใด หรืออยากได้ของใช้สวยๆงามๆชิ้นไหน พรุ่งนี้เช้าข้าจะแบ่งให้เจ้าเพื่อเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆที่ให้ที่พักพวกเราในคืนนี้ ถือว่าช่วยพวกข้าเถอะนะนะ แม่ไม้มองหน้าชายทั้ง2สลับกับมองความมืดมิดภายนอก นางมีท่าทางลังเลแต่สุดท้ายก็ใจอ่อน เอาเถอะเอาเถอะ เห็นแก่มืดค่ำแล้ว ข้าจะยอมให้พวกท่านเข้ามาพักที่นี่คืนหนึ่งก็แล้วกัน เข้ามาสิ ขอบใจเจ้ายิ่งนักแม่นาง อืมขอบใจเจ้ายิ่งนักแม่นาง
ายในกระท่อมกลางไร่อันมืดมิดแสงไฟจากตะเกียงและกองไฟสลัวแม่ม่ายหญิงสาวผู้ใจดีได้ปูที่นอนและนำข้าวปลาอาหารมาจัดเตรียมไว้ต้อนรับชายแปลกหน้าทั้งสอง พวกท่านคงเดินทางมาไกล ทานข้าวทานปลากันก่อนเถอะ ที่นี่น่ะมีแค่ข้าวกับผักหญ้าตามประสาคนอยู่ป่า คงไม่ว่ากันนะจ๊ะ โอ้โหไม่ว่าหรอกแม่นาง แค่นี้ก็เป็นพระคุณยิ่งนักแล้ว ขอบใจเจ้ามากนะ เอาว่าแต่แม่นางเจ้าหน้าตาสาสวยปานนี้ยายถึงมาปลูกกระท่อมอยู่กลางไร่กลางป่าคนเดียวเล่า ไม่กลัวอันตรายหรือ ข้าเคยมีสามีมาก่อน แต่เขาก็จากไปนานแล้วล่ะ ตอนนี้ข้าเป็นเพียงแม่ไม้ที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ก็เพราะต้องคอยดูแลหมูดูแลไก่ที่ข้าเลี้ยงไว้ อีกอย่าง หมู่บ้านก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นัก ข้าขี้เกียจเดินไปเดินมา เลยมาพักที่กระท่อมที่อาศัยอยู่ที่นี่นะ พูดจบแม่ไม้ก็ขอตัวลุกขึ้นเดินออกไปหลังกระท่อมเพื่อนำฟืนมาสุมไฟเพิ่มหวาไฉและเงี่ยเย่สบตากันทันทีสายตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยตัณหาและความหื่นกระหาย หวาไฉเจ้าเห็นเหมือนข้าไหมแม่ไม้คนนี้ช่างงดงามนัก รูปร่างก็อ่อนแอนข้าเห็นแล้วก็มันเขี้ยวเสียจริง ข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน อยู่กลางป่ากลางเขาเพียงลำพังเช่นนี้แถมยังไร้ผู้คนสัญจรอีกคืนนี้เรามาสนุกกับนางสักหน่อยดีไหมล่ะ โอกาสงามๆเช่นนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะ ทั้งสองหัวเราะในลำคออย่างรู้กัน เมื่อแม่ไม้หอบฟืนกลับเข้ามาในกระท่อมและนั่งลงผิงไฟทั้งสองก็เริ่มขยับตัวเข้าไปใกล้ๆนางหวาไฉเริ่มใช้วาจาเกี้ยวพาราสีหยอกล้อด้วยสายตาแทะโลม แม่นาง เจ้าอยู่คนเดียวเช่นนี้ คงจะเหงาแย่เลยสินะ สามีก็ไม่มีแล้ว ขาดคนดูแลปกป้อง ถ้าหากเจ้าไม่รังเกียจให้ข้าสองคนช่วยดูแลเจ้าใครเครียดให้เจ้าในคืนนี้ ดีไหมล่ะจ๊ะ ใช่แล้วแม่นางพวกข้าสองคนแข็งแรงบึกบึนจะปฏิบัติเจ้าอย่างดีเลยล่ะ แม่ไม้ชักสีหน้าด้วยความไม่พอใจนางรีบปัดมือเงี่ยเย่ออกทันที ร่างกายสั่นเทาด้วยความโกรธระคนหวาดกลัว หยุดนะ พวกเจ้าพูดจาบัดสีอะไรเช่นนี้ข้าอุตส่าห์มีน้ำใจให้ที่พักพิง แต่พวกเจ้ากลับทำตัวรุ่มร่ามล่วงเกินข้างั้นเหรอ ออกไปเดี๋ยวนี้ข้าไม่ให้พวกเจ้าพักที่นี่แล้ว จะไปหลับนอนที่ไหนก็ไปเลย โอ้แม่นาง อย่าเพิ่งโมโหไปสิข้าก็แค่พูดเล่นเฉยๆนะหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ แต่ถ้าหากเจ้ายอมพวกข้านิดๆหน่อยๆแล้วก็ รับรองว่าเจ้า จะมีความสุขแน่ๆ เมื่อเห็นว่าชายทั้งสองไม่ยอมไปซ้ำยังคุกคามหนักขึ้น แม่ไม้ก็รู้แล้วว่าภัยกำลังมาเยือน นางหันหลังเตรียมจะวิ่งหนีออกจากกระท่อมทว่าหวาไฉและเงี่ยเย่ไวพริบกว่าพุ่งตัวเข้าประชิดและรวบนางไว้แน่น ปล่อยข้านะไอ้พวกสารเลวปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที ช่วยข้าด้วย เฮ้ย ร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกแม่นางกลางป่าแบบนี้เย่ๆจับตัวนางไว้ให้นั่นข้าจะเบิกทางก่อน
ต่ำช้ามาย่ำยีศักดิ์ศรีของข้าเช่นนี้ได้อย่างไร เอาหน้าแม่นางอย่าร้องไห้ไปเลยนะถือซะว่าพวกข้าให้ความสุขเจ้าก็แล้วกัน หากเจ้าอยากได้เงินทองหรือสิ่งใด พวกข้าจะหามาให้ แต่เจ้าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเชียวนะ เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ฝันไปเถอะพรุ่งนี้เช้าข้าจะกลับไปที่หมู่บ้านข้าจะไปฟ้องพ่อข้าแม่ข้าข้าจะบอกทุกคนว่าพวกเจ้าทำระยำอะไรกับข้าไว้ พวกเจ้าต้องถูกลงโทษจับไปแห่ประจานให้สาสม คำขู่ของแม่ไม้ทำเอาหวาชัยและเงี่ยเย่หน้าถอดสี ทั้งสองมองหน้ากันด้วยความหวาดหวั่นหากนางไปฟ้องชาวบ้านจริงๆ พวกเขาต้องหมดอนาคตและโดนลงทันอย่างหนักแน่ หวาชัยเอาไงดีวะ ถ้านางไปฟ้องจริงๆ พวกเราซวยแน่ ไม่ได้ จะปล่อยนางกลับไปไม่ได้เด็ดขาดเย่จับตัวนางไว้ล็อกแขนขามันให้แนั่น ไม่นะ พวกเจ้าจะทำอะไร ปล่อยข้าไปเถอะ ข้ากลัวแล้ว ข้าจะไม่บอกใคร ข้าสาบาน ข้าไม่เอาอะไรจากพวกเจ้าทั้งนั้น ปล่อยข้าไปเถอะนะ สายไปแล้วแม่นาง เก็บคำสาบานของเจ้า ไปบอกพญายมเถอะ ร่างของแม่ไม้กระตุกเกรงเพียงไม่กี่ครั้ง ก่อนจะนอนแน่นิ่งไป ดวงตาเบิกโพลงค้างด้วยความอาฆาต เลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็น เจิ่งนองเต็มพื้นดินในกระท่อมหวาชัยและเงี่ยเย่ยืนหอบหายใจแหกๆ มองหน้ากันด้วยความหวาดกลัวและลุกลี้ลุกลน เมื่อตระหนักได้ว่าตนเพิ่งก่อเหตุฆาตกรรมลงไป หวาชัยนางตายแล้ว เอาไงดีวะทีนี้ คือปล่อยศพไว้แบบนี้ไม่หวังพวกชาวบ้านมาเห็น เราซวยแน่ ใจเย็นไว้เงี้ยเจฝืนโวยวายไป เดี๋ยวมีคนได้ยินหรอก เราต้องซ่อนศพมัน อย่าให้ใครหาเจอเด็ดขาด ๆแล้วเราจะเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนวะ ท้ายไร่นั่นไง แบกมันไปทิ้งให้ไกลที่สุด เร็วเข้ามาช่วยกันยก หวาชัยและเงี่ยเย่ช่วยกันหามร่างไร้วิญญาณของแม่ไม้มุ่งหน้าไปท้ายไร่ จนกระทั่งพบเข้ากับบึงขนาดใหญ่ที่ทั้งลึกและมืดสนิท เงี่ยเย่รีบวิ่งไปควานหาเชือกเส้นหนามาได้เส้นหนึ่ง ในขณะที่หวาชัยงัดเอาก้อนหินขนาดใหญ่ริมบึงมาเตรียมไว้ ทั้งสองเร่งมือใช้เชือกมัดก้อนหินถ่วงเข้ากับร่างของแม่ไม้อย่างแน่นหนา ก่อนจะออกแรงช่วยกันยกและเหวี่ยงร่างของนางตกลงไปในบึงน้ำ หวาชัยและเงี่ยเย่รีบวิ่งกลับไปที่กระท่อม เก็บกวาดสัมภาระและสินค้าตนอย่างลุกลี้ลุกลน ก่อนจะพากันวิ่งเตลิดหนีออกจากกระท่อมกลางไร่ มุ่งหน้าฝ่าความมืดตรงไปยังหมู่บ้านของแม่ไม้ที่อยู่ไม่ไกลทันที แสงแดดส่องสว่างทั่วหมู่บ้าน หวาชัยและเงี่ยเย่จัดวางสินค้าขายอยู่กลางหมู่บ้าน ทั้งสองทำตัวเนียนเป็นปกติ หน้าตาเบิกบานราวกับไม่มีเรื่องเลวร้ายใดๆเกิดขึ้น เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
สินค้าดีๆของใช้สวยๆงามๆจากต่างถิ่นมาถึงแล้วจ้า มาเลือกชมกันก่อนได้เลย ทั้งสองเร่งมือเก็บสัมภาระและสินค้าที่เหลือเข้าห่อผ้า แล้วเดินออกจากหมู่บ้านไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าเข้าสู่ป่า ขณะที่ทั้งสองกำลังก้าวเดินอย่างเร่งรีบ พลันสายตาก็ปะทะเข้ากับร่างของหญิงสาวผู้หนึ่ง ยืนนิ่งอยู่กลางทางเดินเบื้องหน้า ท่ามกลางความมืดสลัว รูปร่างของนางดูลึกลับ และชวนให้ดูขนลุกแปลกๆ นางก้มหน้าเล็กน้อยทำให้หวาชัยและเงี่ยเย่มองใบหน้าของนางไม่ชัดเจนนัก เอ๊ะแม่นาง เจ้าเป็นใครกัน มายืนทำอะไรมืดๆค่ำๆอยู่กลางป่ากลางเขาเช่นนี้เล่า ข้าเออข้าอยากได้ผ้า แต่ว่าข้าไม่มีเงินหรอกนะ อ้าวแม่นาง ของซื้อของขายนะ พวกข้าก็มีต้นทุน มีค่าเดินทาง หากจะให้ฟรีๆคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะ โถพ่อค้าทั้งสองช่างรูปงามและดูใจดียิ่งนัก หากข้าไม่มีเงิน ข้าขอใช้ร่างกายของข้าเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกับผ้าของพวกท่านได้หรือไม่เล่า คำพูดและท่าทีเชิญชวนของหญิงสาวลึกลับทำเอาหวาชัยและเงี่ยเย่ถึงกับตาโต หูผึ่ง ทั้งสองสบตากันแล้วยิ้มกริมอยังมีเลสไนยความมืดมิดและตันหา บังตาจนลืมสิ้นถึงความหวาดกลัวที่เพิ่งเผชิญมา ได้สิแม่นาง หากเจ้ายอมตกลงตามนี้ ข้าจะให้ผ้าสวยๆแก่เจ้าตามที่เจ้าต้องการเลย มาเถอะเดี๋ยวข้าจะเป็นคนเริ่มก่อนเอง หวาชัยไม่รอช้า รีบสาวเท้าเข้าไปหาหญิงสาวผู้นั้น เขายื่นมือออกไปคว้าบับเข้าที่ข้อมือของนาง แม้จะอยู่ในความมืดสลัวจนมองหน้าไม่ชัด แต่เขาก็ไม่สนใจหวาชัยรีบจูงมือนางพาลัดเลาะเข้าไปหลังพุ่มไม้ใหญ่ริมทางทันที เงี่ยเย่ยืนเฝ้าสัมภาระและห่อผ้าอยู่ริมทางเดิน เขายืนรออย่างใจจดใจจ่อ หูคอยเงี่ยฟังเสียงจากหลังพุ่มไม้ด้วยความตื่นเต้นและหื่นกระหายทว่าเพียงอึดใจเดียว เสียงครางกระเส่านั้นกลับค่อยๆแปลเปลี่ยนไป มันกลายเป็นเสียงร้องอึกอักคล้ายคนกำลังสำลักของเหลวบางอย่าง หวาชัย หวาชัย เจ้าเสร็จหรือยังวะ ทำอะไรอยู่อะหวาชัย ตอบข้าสิวะ เร็วเข้า ข้ารออยู่นะเว้ย เมื่อยังคงไร้เสียงตอบกลับ เงี่ยเย่จึงตัดสินใจรวบรวมความกล้า ค่อยๆก้าวเท้าเดินเข้าไปแหวกพุ่มไม้ดู ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าทำเอาเขาเบิกตากว้างด้วยความช็อกสุดขีด ร่างของหวาชัยนอนหงายตาเลือกอยู่บนพื้นดิน ร่างกายชุ่มโชกไปด้วยเลือดสีแดงฉานที่ไหลทะลักออกมาไม่หยุด หวาชัย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เงี่ยเย่ตัวสั่นเทาด้วยความกลัวสุดขีด เขาค่อยๆหันขวับไปมองด้านข้าง ก็พบกับร่างของหญิงสาวลึกลับคนนั้น ยืนหันหลังให้เขาอยู่กลางความมืดมิด เจ้าทำอะไรหวาชัย เจ้าเป็นใครกันแน่ หญิงสาวผู้นั้นไม่ตอบคำถาม ร่างของนางค่อยๆหันกลับมาหาเขาอย่างเชื่องช้า ความมืดทำให้เงี่ยเย่มองไม่เห็นใบหน้าของนาง เขาล้วงมือเข้าไปที่เอว หยิบกระบอกไฟฉายขึ้นมา เปิดส่องสาดแสงไปที่ใบหน้าของนางทันที แสงไฟฉายสาดกระทบใบหน้าที่ซีดเผือดขาว
าวโพลนและขุ่นมัว ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น นั่นคือใบหน้าของแม่ไม้ที่พวกเขาเพิ่งจะข่มขืน และฆ่าทิ้งโยนลงบึงน้ำไปเมื่อคืนนี้ แม่ไม่เป็นไปไม่ได้เจ้าตายไปแล้วนี่ เงี่ยเย่พยายามจะก้าวเท้าถอยหลังหนี แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อราวกับถูกสาปความกลัวเกาะกุมหัวใจจนขยับเขยื้อนไม่ได้ ทันใดนั้นแม่ไม้ก็พุ่งพรวดเข้ามาประชิดตัวเขาอย่างรวดเร็ว เจ้าสองคนช่างโหดเหี้ยมและใจร้ายนัก ต้องการร่างกายข้าใช่ไหม ได้ ข้าจะจัดให้สมใจพวกเจ้าเอง สิ้นคำรามแม่ไม้ก็ยื่นมืออันขาวซีดและเย็นเฉียบพุ่งเข้าฉกจับเข้าที่เป้ากางเกงของเย่เย่อย่างรุนแรง